ตื่นเช้าขึ้นมาท่านใดยังไม่ได้ตรวจสอบหลังคาบ้านผลกระทบจากอุทกภัยวาตภัยให้ตรวจสอบเร่งด่วนเนื่องจากว่าขณะนี้พายุมันออกไปถึงยโสธรแล้วหลายหลังอยู่สังกะสีเพลิงวาบวาบแต่เจ้าตัวยังไม่รู้ว่าสังกะสีตัวเองออกเมื่อวานนี้สุพัฒน์สาวก็ได้ไลฟ์สดบอกข่าวหมู่บ้านหมู่13แล้วว่าบ้านเจ๊ตุ๋ยไก่ย่างบ้านเลขที่112ฝาออกประมาณ9แผ่นยาวประมาณ10ฟุตทันใดรู้ตัวว่าหลังคาออกก็ไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านกับอบต.ทางการเขาจะได้ช่วยเหลือช่วยทางไหนนั้นก็ไม่ทราบแต่แจ้งไว้มีหน้าที่แจ้งก็แจ้งไว้เพราะว่าเราได้รับผลกระทบจากอุทกภัยวาตภัยถ้าท่านใดอยากกินผักแค่อ่าวก็มาเก็บเอาหน้าบ้านผมเยอะแยะเลยช่วงนี้ยังไม่เก็บรอให้ท่านมาเก็บก่อนฝนตกลมแรงครับผมพวกล่ะรุดออกประมาณ7 8 9แผ่นเท่เจ้าของบ้านสู้ๆกันนะสู้ๆบ้านเลขที่112หมู่13ครับผม